มหาสมุทรเดือดร้อนนาคผู้ภักดียอมพลีกายเพื่อสายเลือดแห่งพระอินทร์นี่คือที่สุดแห่งมหากาพย์ความรักเหนือโลกใครจะคิดว่าสัตว์ตัวเล็กๆจะกลายเป็นกุญแจสำคัญสู่ความตายพลังแห่งเทพเจ้าจะพลิกผันโชคชะตาของเขาและเธอได้หรือไม่เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในสิรินันทะขี่นาคทะยานฟ้าไปหาเธอครับนานมาแล้วณเมืองพาราณสีอันเจริญรุ่งเรืองยังมีกุทุมพีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งที่กำลังโศกเศร้ากับการสูญเสียภรรยาไปอย่างกระทันหันด้วยความเสียใจนี้เองแหละครับกุทุมพีผู้นี้จึงตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษีแล้วไปตั้งอาสมอยู่ในป่าหิมพานต์เพียงลำพังหาผักผลไม้บริเวณใกล้ๆกับอาสมกินประทังชีวิตแต่ในขณะที่พระฤาษีออกบวชอยู่ในป่านี้เองแหละครับเขาก็ได้เจอกับลมพายุครั้งใหญ่มีลมพัดแรงและก็ฝนตกหนักมากทำให้ผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับอาสมร่วงหล่นลงจากต้นและเสียหายจนหมดทำให้ในเช้าวันต่อมานั่นเองล่ะครับพระฤาษีจึงต้องเดินไปหาผลไม้ที่ไกลออกไปจากอาสมมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งพระฤาษีได้เดินไปถึงต้นไม้ริมสระน้ำโบกขรณีตอนนั้นเองล่ะครับเขาก็สังเกตเห็นดอกบัวดอกหนึ่งที่เคลื่อนไหวได้และก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าดอกบัวทั่วๆไปและเมื่อพระฤาษีเข้าไปดูใกล้ๆเขาก็ได้เจอกับเด็กทารกเพศหญิงคนหนึ่งที่นอนหลับอยู่ในดอกบัวทันทีที่พระฤาษีได้เห็นเขาก็รู้สึกรักและก็เอ็นดูเด็กหญิงคนนั้นในทันทีและนึกอยากจะรับเธอมาเลี้ยงดูเอาไว้แต่ฤาษีเนี่ยก็กลัวว่าหากฤาษีอยู่กับเด็กหญิงมันจะกลายเป็นข้อคอรหาของผู้อื่นพระฤาษีจึงต้องตัดใจแล้วเดินกลับอาสมไปโดยทิ้งเด็กหญิงเอาไว้ในดอกบัวเช่นเดิมแต่ทว่าในค่ำคืนเดียวกันนั้นเองล่ะครับเทวดาก็ได้มาเข้าฝันเขาและร้องขอให้พระฤาษีไปรับเอาเด็กหญิงคนนั้นมาเลี้ยงเป็นลูกแล้วเด็กคนนี้ก็จะทำให้ชีวิตของพระฤาษีสดใสและมีความสุขมากยิ่งขึ้นทำให้ในเช้าวันต่อมานั่นเองล่ะครับพระฤาษีจึงรีบร้อนเดินทางกลับไปยังสระโบกขรณีตั้งแต่เช้าเพื่อไปรับเอาเด็กหญิงในดอกบัวมาเลี้ยงดูเป็นลูกสาวของตนเองนับตั้งแต่บัดนั้นโดยในทุกๆครั้งที่เด็กน้อยหิวนมเนี่ยนะครับพระฤาษีก็จะอธิษฐานให้น้ำนมไหลออกมาจากนิ้วของเขาเพื่อให้เด็กน้อยได้ดูดกินเรื่อยมาซึ่งพระฤาษีเนี่ยก็เลี้ยงดูเด็กน้อยเป็นอย่างดีจนกระทั่งเด็กหญิงตัวน้อยโตเป็นสาวอายุครบ16 ปีแล้วรูปร่างของเธอก็สวยสดงดงามเป็นสาวเต็มตัวพระฤาษีจึงเล็งเห็นว่าคงจะถึงเวลาอันสมควรแล้วละที่จะสร้างที่อยู่ใหม่ให้กับลูกสาวเพื่อจะได้ให้เธอใช้ชีวิตแบบส่วนตัวและแยกตัวออกจากอาณาบริเวณอาสมของตนเองเพียงแค่ความคิดของฤาษีเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นยังไม่ทันได้ลงมือสร้างกระท่อมเลยเหล่าเทวดาก็พากันลงมาเนรมิตปราสาทหลังงามให้จนเสร็จเรียบร้อยพร้อมกับบันดาลให้ภายในปราสาทเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารทิพย์และข้าวของมากมายสำหรับหญิงสาวไว้อีกด้วยพระฤาษีที่ตื่นขึ้นมาเห็นปราสาทหลังงามเนี่ยก็ดีอกดีใจมากตัดสินใจให้ลูกสาวของตนเองไปอาศัยอยู่ในปราสาทส่วนตัวและก็ตั้งชื่อให้กับเธอใหม่ว่าปทุมราชนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับนางปทุมราชก็อาศัยอยู่ในปราสาทอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งพระอินทร์ก็ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อไปเคารพสักการะพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้ามหาทีปังกรในโลกมนุษย์แต่ระหว่างเดินทางกลับนี้เองล่ะครับพระอินทร์ก็ได้เหาะผ่านมายังปราสาทกลางป่าและก็สังเกตเห็นนางปทุมราชแสนสวยอาศัยอยู่เพียงลำพังในปราสาทหลังงามด้วยความเจ้าชู้ของพระอินทร์เขาก็เกิดตกหลุมรักนางปทุมราชขึ้นมาทันทีพระอินทร์เนี่ยนะครับตัดสินใจไม่กลับสวรรค์แต่เดินทางลงไปสู่ขอนางปทุมราชจากพระฤาษีแทนซึ่งพระฤาษีเนี่ยก็ยินดีและเต็มใจที่จะยกลูกสาวให้กับพระอินทร์อย่างไม่ลังเลพร้อมกับตกแต่งให้ทั้งคู่ได้อยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งพระอินทร์เนี่ยก็ได้อยู่กินกับนางปทุมราชสักพักใหญ่เลยนะครับก่อนจะต้องขอตัวลากลับสู่สวรรค์เพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเองดังเดิมโดยก่อนที่พระอินทร์จะกลับสู่สวรรค์นั้นนางปทุมราชก็ได้เอ่ยปากขอร้องให้พระอินทร์ประทานลูกให้แก่นางสักคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เธอไม่ต้องเหงาพระอินทร์ก็เลยแนะนำกับนางปทุมราชว่าเมื่อเขากลับสู่สวรรค์ไปแล้วให้นางปทุมราชเขียนสารขอลูกส่งให้นกแขกเต้าเพื่อให้มันบินนำขึ้นไปส่งยังสวรรค์
นางปทุมราชที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นที่สุดกระทั่งเมื่อพระอินทร์กลับสู่สวรรค์ไปแล้วนางปทุมราชก็ทำตามคำแนะนำของพระอินทร์ทุกอย่างจัดการเขียนสารผูกใส่คอนกแขกเต้าแล้วก็ปล่อยให้มันบินไปจนถึงสวรรค์ซึ่งเจ้านกแขกเต้าเนี่ยมันก็บินไปไกลมากเลยนะครับจนกระทั่งไปถึงสวนนันทวันในขณะที่พระอินทร์กำลังเที่ยวชมสระนันทบกธรณีอยู่กับพระนางสุชาดานั้นเจ้านกแขกเต้าก็บินเอาสารมามอบให้กับเขาพอดีเมื่อพระอินทร์ได้รับสารเขาก็จัดการประทานลูกให้แก่นางปทุมราชโดยการนำเอาน้ำทิพย์ในสระนันทบกธรณีห่อด้วยใบบัวแล้วก็นำไปผูกใส่ไว้ที่คอของเจ้านกแขกเต้าแล้วก็ส่งให้มันบินกลับมายังโลกมนุษย์เพื่อให้มันเอาน้ำทิพย์นี้ไปให้กับนางปทุมราชได้ดื่มกินแต่ทว่าพระนางสุชาดาที่สังเกตเห็นการกระทำของพระอินทร์ทุกอย่างนางกลับรู้สึกโกรธและหึงหวงพระอินทร์ที่ครั้งนี้เนี่ยพระอินทร์แอบลงไปคบชู้อยู่กับชาวมนุษย์แถมยังมอบของล้ำค่าอย่างน้ำทิพย์จากสวรรค์ให้กับพวกมนุษย์อีกพระนางสุชาดาจึงไม่พอใจเธอก็เลยแอบแปลงกายเป็นนกเหยี่ยวบินไปไล่ตามล่าเจ้านกแขกเต้าอย่างโลกมนุษย์ทันทีแล้วก็เข้าโจมตีเจ้านกแขกเต้าเพื่อแย่งชิงเอาน้ำทิพย์คืนการฉุดกระชากกันไปมานี้เองล่ะครับมันก็ได้ทำให้น้ำทิพย์ในกลีบดอกบัวร่วงหล่นออกมาซึ่งมีน้ำทิพย์อยู่หยดหนึ่งครับที่ค่อยๆร่วงลงไปเข้าปากของนางนาคตัวหนึ่งที่กำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนานในมหาสมุทรและก็อีกหยดหนึ่งได้กระเด็นไปเข้าปากแม่ช้างตัวหนึ่งในป่าหิมพานต์แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเจ้านกแขกเต้าก็สามารถเอาชีวิตรอดนำเอาน้ำทิพย์ที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดไปมอบให้กับนางปทุมราชจนสำเร็จแต่ด้วยปริมาณที่น้อยมากๆนางปทุมราชจึงต้องใช้ลิ้นเลียเอาน้ำทิพย์ที่เหลือติดอยู่กับใบบัวมากินแต่แม้จะได้กินน้ำทิพย์เพียงเล็กน้อยก็ตามนะครับมันก็ทำให้นางปทุมราชตั้งครรภ์ก็ให้กำเนิดลูกชายหน้าตาน่ารักคนหนึ่งออกมาได้จริงๆพร้อมกันนี้นะครับน้ำทิพย์ที่ตกใส่ปากนางนาคและก็แม่ช้างไปก่อนหน้านี้มันก็ได้ทำให้พวกนางตั้งท้องและให้กำเนิดบุตรชายของตัวเองด้วยโดยนางนาคเนี่ยได้ให้กำเนิดนาคที่สง่างามมีพังพานสีเขียวหงอนแดงมีเกล็ดสีทองอารามและได้ชื่อว่าสุวรรณมุลิกะนาคราชส่วนแม่ช้างก็คลอดลูกออกมาเป็นช้างเผือกลักษณะดีที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เมื่อพระอินทร์ได้ทราบข่าวว่าลูกที่เกิดจากนางปทุมราชได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วเขาก็รีบเสด็จลงมายังปราสาทของนางเพื่อตั้งชื่อให้กับลูกชายว่าพระวรรณศักราชและก็มอบพรวิเศษให้กับลูกชายให้ได้เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและได้เป็นใหญ่ในชมพูทวีปต่อไปเมื่อให้พรแก่ลูกชายเรียบร้อยแล้วพระอินทร์ก็ลากลับสวรรค์ไปทำหน้าที่ของตนเองดังเดิมส่วนนางปทุมราชก็อยู่ที่ปราสาทเลี้ยงดูลูกชายของตนเองจนเติบใหญ่อายุครบ16ปีพระอินทร์ก็จึงเสด็จลงมาหาลูกชายอีกครั้งเพื่อมอบพรให้แก่ลูกชายให้เขามีอิทธิฤทธิ์แก่กล้ามอบดาบสีกันชัยและก็แส้หวายวิเศษเอาไว้ให้ลูกชายได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตด้วยพร้อมกันนี้นะครับพระอินทร์ยังได้ใช้ตาทิพย์ส่องหาเนื้อคู่ให้กับลูกชายจนได้เห็นว่าในขณะนี้เนี่ยเมืองเชตุตรนครซึ่งปกครองโดยพระยาธรรมวังสาราชกำลังหาลูกเขยมาแต่งงานกับนางสุนิสาลูกสาวแสนสวยของเขาอยู่พอดีเมื่อพระอินทร์ได้เห็นดังนั้นก็รีบพาลูกชายเหาะเดินทางไปยังเมืองเชตุตรนครเพื่อไปเป็นลูกเขยของเมืองนี้ซึ่งพระยาธรรมวังสาราชเนี่ยก็น้อมรับเอาลูกชายของพระอินทร์มาเป็นลูกเขยอย่างเต็มใจจัดการตกแต่งบุตรแห่งพระอินทร์กับนางสุนิสาราชในทันทีซึ่งในงานสมรสนี้เองล่ะครับพระอินทร์ก็ได้หอบเอาช้างเผือกที่เกิดจากน้ำทิพย์มามอบให้เป็นของขวัญแก่ลูกเพื่อให้เขาได้ใช้เป็นช้างคู่บารมีต่อไปก่อนจะร่ำลาลูกชายแล้วก็ไปร่ำลานางปทุมราชที่ปราสาทเพื่อเหาะกลับสู่สวรรค์ไปดังเดิมค่ะหลังจากที่พระยาวรรณศักราชได้อยู่กินกับนางสุนิสาได้ไม่นานนักพระยาธรรมวังสาราชก็สิ้นพระชนม์พระวรรณศักราชจึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเชตุตรนครต่อไปโดยมีนางสุนิสาทำหน้าที่เป็นพระมเหสีอย่างดีและไม่นานครับนางสุนิสาก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดโอรสนามว่าสิรินันทะเป็นเด็กชายที่เก่งกาจและรูปงามเป็นที่สุด
พระวรรณสักราชจึงส่งต่อดาบศรีกรรชัยและแส้หวายวิเศษของตนเองให้เป็นอาวุธคู่กายของลูกชายสืบต่อไปกระทั่งสิรินันทะมีอายุครบ16 ปีก็ถึงเวลาเหมาะสมที่จะต้องแต่งงานแล้วพระวรรณสักราชจึงสืบเสาะหาสาวงามที่เหมาะสมจากต่างบ้านต่างเมืองเพื่อนำมาให้สิรินันทะเลือกเป็นคู่ครองแต่ทว่าก็ไม่มีหญิงใดที่ถูกใจเขาเลยสักคนนะครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งสิรินันทะได้มีโอกาสไปพบกับพ่อค้าเรือสำเภานายหนึ่งและพ่อค้าเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องของนางนันทลาโมธิดาของพระยาปโชตราชจากเมืองเมขวดีให้ฟังว่าเธอเนี่ยเป็นหญิงที่งดงามมากๆงดงามจนขนาดที่ว่าชายใดก็ตามที่ได้ยนต์โฉมเธอเป็นครั้งแรกพวกเขาจะลืมสติจนสลบสลายไปในทันทีและก็จะต้องให้นางนันทลาโมคายชานหมากให้กับสาวใช้เอาไปใส่ปากเท่านั้นถึงจะฟื้นกลับขึ้นมาเป็นปกติได้เรื่องเล่าจากพ่อค้านี้เองล่ะครับทำให้สิรินันทะรู้สึกสนใจนางนันทลาโมอย่างมากเขาอยากรู้เป็นที่สุดว่าความงามของนางเนี่ยจะจริงอย่างที่พ่อค้าเล่าหรือเปล่าสิรินันทะจึงส่งนกแขกเต้าตัวผู้ที่เลี้ยงเอาไว้ให้มันทดลองบินไปหานางดูซึ่งเจ้านกแขกเต้าเนี่ยก็ทำตามคำสั่งนะครับกางปีกบินข้ามทะเลไปยังปราสาทของนางนันทลาโมที่เมืองเมขวดีทันทีและทันทีทันใดที่เจ้านกแขกเต้าได้เห็นหน้าอันงดงามของนางนันทลาโมเจ้านกแขกเต้ามันก็ถึงกับสลบสลายไปแบบไม่ทันรู้ตัวเลยนะครับนางนันทลาโมที่สังเกตเห็นนกแขกเต้ามานอนสลบอยู่ในปราสาทเธอก็รีบคายชานหมากเอาไปใส่ที่ปากของเจ้านกปลุกให้มันฟื้นขึ้นมาตอนนี้เองล่ะครับที่เจ้านกแขกเต้าได้เห็นความงามของเธออย่างชัดเจนเมื่อเจ้านกได้เห็นโฉมหน้าของเจ้าหญิงแล้วมันก็รีบบินกลับไปหาสิรินันทะเพื่อบรรยายความงามของนางนันทลาโมให้กับเจ้านายได้ฟังอย่างละเอียดและเมื่อเจ้าชายสิรินันทะได้รู้ว่าสิ่งที่พ่อค้าเล่านั้นเป็นความจริงแล้วสิรินันทะก็หยิบเอาดาบศรีกรรชัยและก็แส้หวายวิเศษบนแท่นประทับเร่งออกเดินทางเพื่อไปยนต์โฉมนางนันทลาโมที่เมืองเมขวดีทันทีและเพื่อจะให้การเดินทางครั้งนี้รวดเร็วยิ่งขึ้นสิรินันทะจึงเดินทางไปยังท่าน้ำแล้วใช้แส้หวายวิเศษฟาดลงกลางน้ำเพื่อเรียกเหล่าสัตว์น้ำให้มาชุมนุมกันแล้วก็สอบถามว่าสัตว์ตัวใดจะสามารถพาเขาเดินทางไปส่งยังเมืองเมขวดีได้บ้างซึ่งในหมู่สัตว์น้ำเหล่านั้นนะครับก็มีสุวรรณมุลิกะนาคราชที่รับอาสาไปส่งสิรินันทะจึงขึ้นขี่หลังนาคเดินทางข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ไปกระทั่งมาถึงเมืองเมขวดีอย่างรวดเร็วสิรินันทะก็แอบซ่อนตัวอยู่ที่ชายฝั่งรอจนกว่าจะค่ำแล้วจึงเดินทางเข้าเมืองแอบปีนขึ้นปราสาทของนางนันทลาโมทันทีที่สิรินันทะได้เห็นหน้าหญิงงามที่กำลังนอนหลับเขาก็ตกหลุมรักในทันทีเลยนะครับแต่สิรินันทะเนี่ยไม่ได้สลบสลายไปเหมือนกับชายหนุ่มคนอื่นๆนะครับทุกคนสิรินันทะจึงมั่นใจว่านางนันทลาโมนี่แหละจะเป็นคู่ครองของตนเองเขาก็เลยใช้โอกาสนี้เขียนสารรักใส่ใบพลูวางเอาไว้บนพานหมากแล้วก็เอามาลัยดอกไม้กลิ่นหอมสดชื่นวางไว้บนศีรษะของเธอเพื่อเป็นสัญญาณแห่งรักก่อนจะร่ำลานางนันทลาโมออกจากปราสาทแล้วเดินทางกลับเมืองเชตุตรนครไปอย่างมีความสุขฝ่ายนางนันทลาโมที่ตื่นขึ้นมาพบกับสารรักในใบพลูและมาลัยดอกไม้บนศีรษะก็ได้แต่สงสัยนะครับว่าใครกันหน้าที่เอาของสองสิ่งนี้มาไว้ในห้องของเธอแต่เมื่อสอบถามจากสาวใช้ทุกคนแล้วกลับไม่มีใครรู้เลยว่ามันมาจากไหนเพื่อจะพิสูจน์ความจริงในค่ำคืนต่อมานี้แหละครับนางนันทลาโมจึงตัดสินใจไม่นอนหลับแต่จะอยู่รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและไม่นานครับสิรินันทะก็ขี่นาคจากเมืองของตัวเองข้ามทะเลมาและก็มาปีนขึ้นปราสาทของนางนันทลาโมอีกครั้งแต่ครั้งนี้แหละครับดันมาจ๊ะเอกับสาวงามพอดีทำให้ในคืนนั้นทั้งคู่ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันและก็หลงรักกันก่อนจะนอนหลับอยู่ด้วยกันในค่ำคืนนั้นและนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับทุกๆค่ำคืนสิรินันทะก็จะขี่นาคสุวรรณมุลิกะข้ามทะเลไปหานางนันทลาโมที่เมืองเมขวดีเพราะความคิดถึงอยู่เสมอจนเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันในหมู่นางรับใช้คนสนิทแต่ดันมีนางรับใช้คนหนึ่งครับที่รู้สึกไม่ชอบใจเนื่องจากว่าเธอคนนี้เนี่ยเคยเป็นนางรับใช้ในเมืองเชตุตรนครมาก่อน
แต่เธอเนี่ยนะครับเป็นสาวใช้ที่ช่างฟ้องมากๆจนถูกเนรเทศและถูกนำมาขายเป็นทาสรับใช้ในเมืองเมขาวดีเมื่อนางรับใช้ผู้นี้ได้รู้ว่าสิรินันทะเป็นเจ้าชายจากเมืองเก่าของตัวเองเธอจึงรู้สึกแค้นใจอยากจะกลั่นแกล้งสิรินันทะนางรับใช้ผู้นี้จึงไปเป่าหูนางนันทลาโมว่าสิรินันทะนั้นไม่ใช่คนดีเที่ยวไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นมากมายหลายต่อหลายเมืองหากเธอต้องการพิสูจน์ว่าสิรินันทะนั้นจริงใจและหวังแต่งหรือเปล่าก็ให้ลองดูว่าสิรินันทะนั้นจะให้เจ้าหญิงนอนหนุนแขนข้างไหนเพราะถ้าหากว่าชายใดให้หนุนแขนข้างขวาเนี่ยแสดงว่าเขารักจริงหวังแต่งแต่ถ้าหากเขาให้เธอนอนหนุนแขนข้างซ้ายมันก็แปลว่าเขาเนี่ยเห็นเธอเป็นเพียงแค่นางบำเรอเท่านั้นซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับการหนุนแขนข้างขวานั้นมันจะทำให้สิรินันทะเสื่อมพลังอำนาจลงต่างหากแต่นางนันทลาโมเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เธอก็เลยเชื่อและก็อยากจะพิสูจน์ความจริงเมื่อถึงเวลานัดหมายสิรินันทะก็เดินทางมาถึงปราสาทของนางนันทลาโมตามปกติแต่ว่าวันนี้เนี่ยกลับมีเรื่องแปลกมากมายเกิดขึ้นนะครับเพราะก่อนที่จะมาถึงนั้นสิรินันทะได้เห็นหนูกำลังไล่กินแมวพอมาถึงรั้วของปราสาทเขาก็ได้พบกับเขียดที่กำลังไล่กินงูซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่มันโผล่มาเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นสัญญาณบอกแก่สิรินันทะว่าเขากำลังจะเสื่อมอานุภาพแต่ตัวสิรินันทะก็ไม่เกรงกลัวเขามั่นใจว่าของวิเศษจะปกป้องเขาได้เสมอกระทั่งสิรินันทะกำลังนอนหลับโดยมีนางนันทลาโมนอนอยู่ข้างๆจู่ๆนางนันทลาโมก็ขอนอนหนุนแขนข้างขวาของสิรินันทะซึ่งสิรินันทะเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับพร้อมกับให้เหตุผลว่าหากใครก็ตามมานอนหนุนแขนข้างขวาของเขามนต์และพลังอำนาจวิเศษในตัวของเขาก็จะเสื่อมถอยลงแต่นางนันทลาโมเนี่ยกลับไม่ฟังครับเพราะว่านางอยากจะพิสูจน์ความรักของสิรินันทะด้วยการหนุนแขนข้างขวาอยู่ดีสุดท้ายสิรินันทะที่รักนางนันทลาโมมากๆก็ยอมให้เธอนอนหนุนแขนข้างขวาเพื่อความสบายใจก็เลยทำให้นางนันทลาโมเนี่ยมั่นใจในความรักของสิรินันทะมากขึ้นและตอนนั้นเองล่ะครับพลังอำนาจวิเศษของสิรินันทะก็ค่อยๆเสื่อมลงจริงๆและในค่ำคืนนั้นนะครับนางนันทลาโมที่นอนหนุนแขนคนรักอยู่เนี่ยก็ฝันเป็นรางร้ายเห็นหญิงแก่ถือมีดแหลมมาไล่แทงช้างแต่ช้างเนี่ยกลับไม่ขัดขืนยอมโดนแทงจนเลือดไหลนองไปทั่วปราสาทก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาในรุ่งเช้านางนันทลาโมเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงสิรินันทะมากๆเธอเนี่ยไม่อยากให้สิรินันทะกลับเมืองพยายามร้องขอให้เขาอยู่กับเธอต่อไปอีกสักวัน2 วันก่อนแต่สิรินันทะเนี่ยก็ไม่อยากให้นางนันทลาโมต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเขาจึงขอตัวกลับเมืองเพื่อไปยกขันหมากมาสู่ขอเธอไปเป็นเจ้าสาวอย่างถูกต้องเมื่อทั้งสองตกลงกันได้แล้วสิรินันทะก็เร่งเดินทางออกจากปราสาทกลับไปยังท่าน้ำเพื่อใช้แส้หวายเรียกสุวรรณมุริกะนาคราชให้มารับที่ท่าน้ำตอนนี้เองล่ะครับสุวรรณมุริกะนาคราชก็ได้เห็นสีหน้าที่หม่นหมองลงของสิรินันทะและเขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเจ้านายสุวรรณมุริกะนาคจึงพยายามโน้มน้าวให้สิรินันทะเดินทางกลับโดยเข้าไปอยู่ในป่าของตนเองเพื่อความปลอดภัยแต่สิรินันทะที่มีดาบสีกันชัยและก็มีแส้หวายวิเศษอยู่กับตัวเขาจึงปฏิเสธคำขอของพญานาคตัดสินใจขึ้นขี่คอสุวรรณมุริกะนาคกลับเมืองเชตุตารนครเหมือนเช่นเคยแต่การเดินทางครั้งนี้นะครับกลับไม่ราบรื่นเหมือนครั้งก่อนๆเพราะมนต์ที่เสื่อมลงของสิรินันทะทำให้สัตว์ร้ายในมหาสมุทรมากมายไม่คิดเกรงกลัวเขาอีกพวกสัตว์ร้ายทั้งหลายจึงพากันว่ายน้ำเข้ามาโจมตีสิรินันทะอย่างไม่ทันตั้งตัวแต่ก็ยังโชคดีครับที่สิรินันทะเนี่ยได้ใช้ดาบสีกันชัยและก็แส้หวายวิเศษปกป้องตัวเองเอาไว้จนรอดพ้นจากสัตว์ร้ายเหล่านั้นได้แต่ทว่านอกจากสัตว์ร้ายพวกนี้แล้วก็ยังมีนาคในมหาสมุทรอีกหลายตนที่พยายามจะโจมตีสิรินันทะซึ่งมีนาคอยู่ตนหนึ่งครับนามว่าสุทัศนนาคราชได้ทะยานตัวขึ้นมาพร้อมกับบริวารอีก2 ตนเข้าโจมตีสิรินันทะอย่างรุนแรงสิรินันทะก็ตั้งรับและต่อสู้อย่างเต็มที่แต่ไม่นานครับดาบสีกันชัยและแส้หวายวิเศษก็ดันหลุดออกจากมือแล้วก็ลอยกลับไปยังแท่นประทับในเมืองเชตุตารนครอย่างไม่ทันตั้งตัวสิรินันทะจึงไร้หนทางต่อสู้
นาคสุวรรณมุลิกะจึงเสนอให้สิรินันทะเข้าไปอยู่ในปากของเขาเพื่อความปลอดภัยแม้จะโดนพิษของนาคในตัวเขาบ้างแต่ก็ไม่ถึงตายแน่นอนสิรินันทะเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะครับเลยต้องยอมทำตามคำแนะนำเข้าไปอยู่ในปากของสุวรรณมุลิกะแล้วปล่อยให้สุวรรณมุลิกะนาคราชพยายามต่อสู้กับพญานาคทั้ง3ตนเพียงลำพังแต่สุวรรณมุลิกะนาคราชก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่พยายามปัดป้องการโจมตีจากนาคทั้ง3เอาไว้แล้วก็ใช้หางว่ายน้ำนำร่างของสิรินันทะกลับไปจนถึงฝั่งเมืองเชตุตารนครได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บหนักและก็อ่อนล้ามากเลยนะครับก็เลยยังไม่ทันได้กลับเข้าปราสาทของตนเองฝ่ายพระวรรณศักราชที่ไม่ได้เห็นลูกชายมาเข้าเฝ้าเหมือนเช่นทุกวันก็เลยตัดสินใจไปเยี่ยมลูกชายที่ปราสาทแต่พอไปถึงเนี่ยเขากลับได้พบกับดาบศรีกรรชัยและแส้หวายที่อาบเลือดอยู่บนแท่นประทับพระวรรณศักราชจึงรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ลูกชายกำลังตกอยู่ในอันตรายเขาไม่รอช้าครับรีบสั่งคนให้ออกตามหาสิรินันทะไปทั่วทั้งเมืองกระทั่งได้ไปเจอสิรินันทะนอนอาบพิษพญานาคอยู่ที่ชายฝั่งกับสุวรรณมุลิกะพระวรรณศักราชจึงรีบนำตัวลูกชายไปรักษาจนฟื้นคืนสติก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดจากสุวรรณมุลิกะนาคราชว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างด้วยความโกรธแค้นที่เหล่าสัตว์ร้ายบังอาจมาทำร้ายลูกชายของตนเองสุวรรณมุลิกะนาคราชและพระวรรณศักราชจึงเอาแส้หวายมาเดินไปที่ริมชายหาดแล้วฟาดแส้ลงมหาสมุทรเรียกสัตว์ทั้งหลายให้มาชุมนุมก่อนจะจัดการลงโทษสัตว์ร้ายที่ทำร้ายลูกชายของตนเองทั้งหมดพร้อมกันนี้นะครับพระวรรณศักราชยังมีคำสั่งให้สร้างหอสักการะบูชาสุวรรณมุลิกะนาคราชเอาไว้กลางมหาสมุทรเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญของพญานาคผู้นี้ตลอดไปหลังจากสิรินันทะได้รับการรักษาอาการป่วยทางกายจนเริ่มดีขึ้นแล้วอาการป่วยทางใจของเขากลับมารุมเร้าเพราะว่าคิดถึงนางอันเป็นที่รักแต่ไม่สามารถจะไปหาเธอได้สักทีเนื่องจากอาการบาดเจ็บหนักสิรินันทะจึงส่งนกแขกเต้าให้บินไปบอกข่าวคราวของตนเองแก่นางนันทลาโมที่เมืองเมขวดีซึ่งนางนันทลาโมเนี่ยก็เข้าใจนะครับและเธอก็คิดถึงสิรินันทะไม่แพ้กันนางนันทลาโมจึงส่งข้อความบอกเล่าความในใจต่างๆผ่านนกแขกเต้าไปบอกสิรินันทะด้วยและทั้งสองเนี่ยนะครับก็พูดคุยกันผ่านเจ้านกแขกเต้าตัวนี้เรื่อยมาและไม่นานครับมันก็ทำให้เจ้านกแขกเต้าเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเพราะมันจะต้องบินไปมาระหว่าง2เมืองเพื่อส่งข้อความของทั้งสองจนอยู่มาวันหนึ่งเจ้านกแขกเต้าก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายเจ้านกแขกเต้าจึงทำอุบายคาบข่าวเท็จไปบอกสิรินันทะว่านางนันทลาโมนั้นตรอมใจตายไปแล้วเพราะความคิดถึงไม่ต้องส่งข้อความไปหาเธออีกแล้วพอสิรินันทะได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจหนักมากหัวใจเขาแตกสลายเพราะทำใจยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆนับจากวันนั้นล่ะครับความเจ็บปวดก็กัดกินสิรินันทะจนล้มป่วยหนักก่อนจะตรอมใจตายจากไปในที่สุดพอเมื่อเจ้านกแขกเต้าได้เห็นเจ้านายสิ้นใจตายไปเนี่ยก็ตกใจและก็รู้สึกผิดมากนะครับมันไม่รู้จะชดใช้ความผิดนี้ยังไงดีก็เลยตัดสินใจบินคาบเอาข่าวของสิรินันทะไปบอกกับนางนันทลาโมทันทีว่าตอนนี้เนี่ยสิรินันทะได้ตายจากไปแล้วแน่นอนครับว่านางนันทลาโมเนี่ยทำใจไม่ได้เช่นกันจนสุดท้ายเธอก็ตรอมใจตายไปอีกคนพ่อแม่และชาวเมืองของสองหนุ่มสาวเนี่ยก็ได้แต่เสียอกเสียใจและก็ได้แต่สงสัยว่าทั้งคู่เนี่ยตายจากไปเพราะอะไรกันแน่กระทั่งเรื่องนี้ได้ร้อนไปถึงพระอินทร์บนสวงสวรรค์ครับพระอินทร์ก็เลยไม่อาจจะนิ่งดูได้ที่มาเห็นหลานชายต้องตายไปเพราะเรื่องเข้าใจผิดพระอินทร์ก็เลยตัดสินใจลงมายังเมืองเชตุตารนครแปลงกายเป็นหมอยาทิพย์เข้าไปรักษาสิรินันทะจนคืนชีพและหายดีทุกอย่างก่อนจะรีบเหาะข้ามทะเลไปที่เมืองเมขวดีเพื่อไปรักษานางนันทลาโมให้ฟื้นคืนจากความตายด้วยอีกคนแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าตอนนี้สิรินันทะยังไม่ตายให้อดทนรอสักหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างก็จะลงเอยด้วยดีเมื่อพระอินทร์จากไปแล้วสิรินันทะก็กลับมาแข็งแรงดังเดิมแล้วสิรินันทะก็เร่งเอาเรื่องของนางนันทลาโมไปบอกเล่าให้พระวรรณศักราชได้ฟังแล้วก็รีบดำเนินการยกขันหมากไปสู่ขอเธอในทันทีขบวนขันหมากสุดยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับแห่ไปยังเมืองเมขวดีอย่างรวดเร็ว
แม้พระยาปโชตราชจะตกใจอยู่บ้างว่าอยู่ดีๆก็มีเจ้าชายต่างเมืองมาสู่ขอลูกสาวแต่เขาก็ไม่ขัดข้องอะไรยินดียกลูกสาวให้อย่างเต็มใจทำให้ในที่สุดเนี่ยนะครับสิรินันทะกับนางนันทะลาโมก็ได้เข้าสู่พิธีแต่งงานและได้อยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาอย่างมีความสุขสืบต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของสิรินันทะชาดกที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย